สวัสดีครับทุกท่านก็กลับเข้าสู่โปรเจกต์ Green Hope กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีทำโรงโอเปร่าแห่งแรกของเมืองพร้อมกับสวนสาธารณะแล้วก็ขยายเมืองแต่นั่นก็ยังถือว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะมาในคราวนี้เนี่ยผมก็จะมาทำพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งนะแต่อันนี้ก็จะแตกต่างจากที่ผมเคยทำมาทั้งหมดเลยเพราะว่าส่วนที่จะทำเนี่ยคือจะอยู่บริเวณริมน้ำของเมืองนี้เลยนะครับซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนหนึ่งคือจะมีการแบ่งไว้ทำเป็นส่วนของพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะอย่างในภาพที่ขึ้นอยู่ในขนาดนี้เลยนะจริงๆเนี่ยมันจะมีพื้นที่บางส่วนที่มันเป็น off camera อันนั้นคือจะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากของย่านธุรกิจและส่วนของอาคารที่อยู่อาศัยทั้งในตัวเมืองและนอกเมืองคือผมได้มีการทำล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้นำมาใส่วิดีโอนี้ด้วยเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ให้วิดีโอนี้มันกระชับมากขึ้นด้วยเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าคือในพื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะขอแบ่งเป็น3ส่วนคือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของร้านค้าและลานจอดรถส่วนที่2คือจะเป็นส่วนของสวนสาธารณะและส่วนที่3คือจะเป็นส่วนของพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าที่อยู่ริมถนนใหญ่เลยพร้อมกับลานจอดรถสำหรับสวนแห่งนี้ด้วยในช่วงแรกสุดเนี่ยก็จะมาปรับพื้นที่กันก่อนโดยการรื้อต้นไม้และปรับระดับพื้นที่ใหม่ด้วยนะส่วนอาคารที่จะมาวางในจุดนี้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้อาคารที่ไม่เน้นความสูงประมาณไม่เกิน 1-2 ชั้นรูปแบบอาคารก็จะเป็นแบบร้านค้าทั่วไปเลยส่วนของตัวลานจอดรถตัวแอสเซทที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Bad Idea นะครับก็จะเน้นการออกแบบให้มันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษหน่อยเพราะจะต้องทำให้มันรองรับคนที่เข้ามาใช้บริการที่อาจจะมีจำนวนมากขึ้นในอนาคตนะแล้วก็มีการสร้างถนนเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะโดยจะมีการสร้างไปตามระดับพื้นที่คือพื้นที่มันไปตามลักษณะภูมิประเทศคือมันไม่ได้ราบเรียบเท่ากันอยู่แล้วนะการตกแต่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีการใส่พวกโขดหินต่างๆซึ่งผมได้แบ่งการตกแต่งไว้2กลุ่มเลยคือกลุ่มแรกจะเป็นหินขนาดกลางถึงใหญ่กลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้กับจุดที่เป็นหน้าผาหรือจุดที่มันมีความชันมากๆคือตรงนี้มันจะเหมาะเลยพวกหินชิ้นใหญ่ๆกลางๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือจะเป็นกลุ่มก้อนหินเล็กๆถึงกลางเนี่ยอันนี้คือมักจะใช้กับส่วนของตามริมน้ำเลยส่วนของต้นไม้เนี่ยก็จะมีใช้ของเกรเฟมแล้วก็มีมิสเตอร์ไมสันและพีเดโมด้วยคือในส่วนนี้ก็จะมีการใช้ผสมกันไปเพื่อเพิ่มความร่มรื่นแล้วก็มีความหลากหลายด้วยตัวพร็อพก็จะมีพวกเพฟเมนต์หรือไม่ก็แอสฟัลต์ของ Lonix แล้วก็ตัวเน็ตเวิร์กของ Plus นะพร้อมกับการปรับแต่งเน็ตเวิร์กต่างๆโดยจะใช้ทั้ง Mod Move It แล้วก็โหนดคอนโทรลเลอร์ที่ไม่ใช่ Renew นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกรอยคราบตามพื้นตามจุดต่างๆเนี่ยหลักๆก็จะใช้เป็นของ Avanja แล้วก็ Lonix 69 นะครับพวกการใส่ต้นไม้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้ Mod Forest Brush พร้อมกับการปรับแต่งที่จะเลือกเฉพาะบางชนิดหรือบางขนาดที่มันเหมาะสมแล้วก็เข้ากันได้กับพื้นที่นะจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านดู Time Lapse ในส่วนนี้แล้วก็กลับมาเจอกันในส่วนถัดไปนะครับ
หลังจากเสร็จของส่วนของร้านค้าไปแล้วผมก็จะมาขยับมาทำในส่วนของสวนสาธารณะที่มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดริมแม่น้ำที่เป็นด้านล่างกันเลยนะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของในวิดีโอนี้เลยคือพื้นที่นี้เนี่ยมันจะเป็นแนวยาวไปตามริมแม่น้ำตลอดแนวเลยนะตัวพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีการออกแบบให้เป็นลักษณะที่เน้นความเป็นป่ามากขึ้นตัวต้นไม้เนี่ยก็จะเริ่มมีความสูงกว่าแบบสวนที่อยู่ในเขตเมืองที่เคยทำไปก่อนหน้าทั้งหมดเลยตรงส่วนนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบางส่วนของเมืองพิตสเบิร์กแล้วก็สโปแคนนำมาผสมกันแต่อาจจะไม่ได้ทำให้มันดูเหมือนจริงอะไรมากมายนะครับโดยผมก็จะมาเริ่มต้นสร้างที่มันเป็นจุดที่พักรถขนาดเล็กๆก่อนคือมีสะพานเล็กๆติดริมน้ำด้วยแล้วก็มีทางเดินเชื่อมต่อไปส่วนอื่นๆของส่วนแห่งนี้ด้วยช่วงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งพื้นที่ไปเรื่อยๆนะแล้วผมก็จะปล่อยให้ดูไทม์แลปส์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงหน้าที่เป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็นจุดหลักของสวนสาธารณะกันครับส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นจุดหลักๆของสวนเลยคือจะเน้นความโอเพนเปิดโล่งมากขึ้นเผื่อไว้สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆคือจะมีวงเวียนถนนและทางเดินเท้าเชื่อมต่อกันภายในสวนเหมือนเช่นเคยนะแล้วก็มีตกแต่งเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับภาพรวมทั้งหมดของส่วนแห่งนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบพื้นฐานทั่วไปเลยก็คือห้องน้ำที่จอดรถหรือที่พักรถบางจุดก็จะมีพื้นที่เปิดโล่งสำหรับทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ รูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้นะ
อย่างการทำทางเดินในสวนผมรู้สึกว่ามันจะมีความยากอยู่นะเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีความชันเยอะอยู่คือลองทำไปอยู่หลายรอบทั้งปรับพื้นที่และเลเยอร์เส้นทางเดินด้วยส่วนวิธีการปรับระดับพื้นที่ในแบบของผมเนี่ยคือจะต้องค่อยๆปรับไปทีละนิดไม่รีบนะครับการตกแต่งก็เช่นกันอย่างต้นไม้เนี่ยคือจะพยายามใส่ไม่ให้มันดูรกจนเกินไปแต่ก็จะมีบางจุดที่จะเว้นเฉพาะว่าจะทำเป็นป่าหรือพื้นที่ที่ไม่มีการใช้งานเลยแต่เอาจริงๆก็ต้องไปดูตามพื้นที่จริงด้วยว่ามันตรงกันไหมว่าจะควรใส่แบบไหนเพราะสภาพพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะ อย่างธีมเมืองนี้ก็จะพยายามจะเน้นธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะคือเป็นการผสมระหว่างป่ากับเมืองเข้าด้วยกันนะจะไม่เหมือนกับเมืองที่เคยทำอย่างเมืองหนึ่งที่เป็นธีมไทยกับเมืองหนึ่งที่ทำช่วงแรกๆเลยแต่อันนั้นรู้สึกว่ามันดูรกไปหน่อยบวกกับตอนช่วงนั้นผมยังใช้มอดไม่ค่อยคล่องด้วย ส่วนการออกแบบเมืองอย่างพวกตึกหรือถนนเนี่ยก็ต้องให้มีคนมาใช้จริงด้วย คือจะสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะต้องพยายามให้เมืองนั้นมันดูมีชีวิตชีวา คือมันจะมีจุดสมดุลระหว่างความสมจริงกับความสวยงามด้วยนะ การเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนก็จะมีอย่างรถโดยสารประจำทางที่วิ่งผ่านบริเวณส่วนนี้จะมีอยู่2เส้นทางให้บริการเช่นกันนะครับ การตีเส้นถนนก็จะใช้มอดที่เป็น intersection marking tool นะครับก็จะมีการใส่ฟิลเตอร์ด้วยปรับสีของเส้นส่วนการใส่รั้วเนี่ยก็จะใช้ของตัวเกม DLC เลยคือ DLC Park Life นะครับหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านดู Time Lapse การสร้างในส่วนนี้แล้วก็กลับมากันต่อในส่วนถัดไปของวิดีโอที่จะเป็นส่วนของที่อยู่อาศัยกันนะครับ
เรามากันต่อที่ส่วนของที่อยู่อาศัยกันเลยนะครับในส่วนนี้เนี่ยคือจะเป็นอาคารแบบ low rise ซะส่วนใหญ่ความสูงจะไม่เกิน8ชั้นนะและพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยบอกไว้ในหลายคลิปแล้วว่าพื้นที่ในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไม่ได้มีความราบเรียบอะไรเลยนะแถมจุดที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันยังมีความลาดชันเยอะซะด้วยคือมีความยากขึ้นมาอีกอย่างในตัวอย่างในจุดนี้เนี่ยผมก็จะมีการนำเอาตัวอาคารมาซ้อนกันให้มันเป็นรูปแบบขั้นบันไดเลยแล้วก็พร้อมกับใส่พวกไอเทมที่เป็นเน็ตเวิร์กอย่างเซตที่เป็น retaining wall ของคลัสและไอเทมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกรอบหรือพวกพื้นเพฟเมนต์อะไรต่างๆพร้อมกับต้นไม้แล้วก็พุ่มไม้ต่างๆด้วยคือนำมาปิดตามจุดต่างๆเพื่อให้มันมีความต่อเนื่องและก็สวยงามมากขึ้นด้วยอีกทั้งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นคอมเมอร์เชียลร้านค้าขนาดเล็กที่ติดอยู่ทางฝั่งถนนใหญ่ให้บริการในพื้นที่นี้อีกด้วยนะผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านดู time lapse ในการสร้างส่วนนี้แล้วก็กลับมาเจอในส่วนสุดท้ายของวิดีโอกันนะครับกลับมาต่อกันในส่วนสุดท้ายของวิดีโอกันเลยส่วนนี้เนี่ยผมก็จะมาทำส่วนที่เป็นสวนป่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนี้จะอยู่ถัดจากส่วนแรกของวิดีโอที่เป็นร้านค้าและลานจอดรถนะแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงโอเปร่าที่เคยทำใน EP ก่อนหน้านี้สำหรับในพาร์ทนี้เนี่ยคือจะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันอยู่แล้วเลยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคือจะมีทางเดินที่เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติคือจะมีจุดพักรถอยู่ที่ใต้สะพานด้วยส่วนพวกห้องน้ำก็มีให้บริการเหมือนกับส่วนอื่นๆอีกเช่นกันนะเหมือนส่วนนี้เนี่ยผมต้องการจะเติมเต็มให้มันไม่ให้มันดูแบบว่างเปล่าแต่ให้พื้นที่นี้ให้มันมีความต่อเนื่องกันคือจะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านดูไทม์แลปส์การสร้างไปเรื่อยๆไปจนถึงช่วงสุดท้ายก่อนที่จะพรีวิวก็จะมีการทำสะพานด้วยแต่อันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอเทมที่เป็นสะพานลักษณะแบบนั้นแบบเวอร์ชั่นถนนมันไม่มีในเวิร์กช็อปเลยแต่เป็นการนำสะพานของรถไฟมาประยุกต์เป็นสะพานถนนแทนนะโดยจะเป็นการซ้อนกับตัวสะพานถนนอีกทีหนึ่งพร้อมกับเปลี่ยนฟุตพาธของถนนโดยใช้มอด Adaptive Network นะครับแต่ในการปรับอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ Asset ด้วยก็ต้องไปดูว่าเจ้าของ Asset ตัวเนี้ยได้ทำไว้เผื่อไว้รองรับหรือเปล่า
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ผมได้ทำในวันนี้นะครับส่วนต่อไปที่ผมจะทำจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย